จารย์ทั้งสองรูปนะเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณที่มาให้วิชาความรู้ค่ะสวัสดีญาติธรรมทุกท่านค่ะแล้วขอขอบคุณคุณแม่แอลสมปองเรที่ชวนมาในการปฏิบัติคุณแม่บอกว่าอธิษฐานว่าใครเคยมีบุญร่วมกันในชาติก่อนขอได้มานี่เกือบไม่ได้มาแล้วค่ะสุดท้ายก็ได้มาเจ้าค่ะแสดงว่าอันนี้ก็มีบุญมีชาติก่อนเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยก็ไปปฏิบัติ ก็เคยไปปฏิบัติที่อื่นแต่ว่าที่นี่ขอเรียนตรงๆจากใจว่าประทับใจสถานที่กับสัมปายะดีมากอาหารพร้อมและที่สำคัญพระคุณเจ้าที่ให้การอบรมน่ะท่านสรุปสิ่งที่ยากให้เป็นง่ายให้เข้าใจได้ชัดเจนเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินจงกรมและธรรมจักรกับปวัตนสูตรสรุปออกมาได้ดีเข้าใจค่ะและคิดว่าตัวเองจำได้เจ้าค่ะสาธุสาธุแล้วก็ที่สำคัญเรื่องจิตค่ะท่านบอกมีสติแล้วสำคัญต้องอยู่ที่ใจเรารักษาที่ใจอันนี้จริงค่ะยอมรับทุกข์สุขเกิดอยู่ที่ใจเราใจเรามันคิดพาไปปรุงแต่งก็ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ค่ะถ้ามีสติทันเข้าทันใจเราว่ามันคิดนะเราต้องรีบหยุดคิดนั่นแหละเราก็พ้นทุกข์เจ้าค่ะทุกข์อยู่ที่ไหนดับที่นั่นโยมได้ตรงนี้เจ้าค่ะแล้วจะนำไปปฏิบัติที่บ้านค่ะสำคัญมากๆเลยอยู่ในครอบครัวกระทบกระทั่งนะคะนั่นแหละตัววัดอารมณ์ตัวทดสอบอารมณ์ใช่ค่ะก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะอาหารพร้อมแล้วขอบคุณเพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนกระเป๋าหายเพื่อนก็เก็บหายก็คิดว่าทุกคนก็คงได้ความรู้เช่นเดียวกันแต่เราหยิบยกการพูดออกมาต่างกันก็เป็นข้อมูลให้เราทุกคนนะคะสาธุค่ะก็ขอทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะกลับนมัสการเจ้าค่ะเป็นแม่พูดดีมากเอามาให้น้องเปิ้ลเลยสัปปายะ